สวัสดีค่ะทุกคนอาจจะตกใจว่าทำไมหน้าเต็มขนาดนี้เดี๋ยวตอนบ่ายเรามีออกไปถ่ายคอนเทนต์ต่อนะทุกคนจากคอมเมนต์นี้ของ followers นะคะขอบคุณมากที่ถามเข้ามาวันนี้เราเลยจะมาพูดถึงการเป็นฟรีแลนซ์แบบเต็มตัวแล้วก็สรุปข้อดีข้อเสียฉบับ beginner แบบร้อยให้ฟังกันนะว่าเป็นยังไงบ้างก่อนจะไปพูดถึงข้อดีข้อเสียนะเรามาทำความรู้จักกันก่อนว่าฟรีแลนซ์คืออะไรนะทุกคนฟรีแลนซ์ก็คือการประกอบอาชีพอิสระที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับหน่วยงานไหนหรือว่าสิ่งที่เราเรียกกันติดปากว่าเป็นเจ้านายตัวเองเนาะโดยฟรีแลนซ์เนี่ยจะรับงานเป็นโปรเจกต์เบสหรือว่าเป็นตามชิ้นงานตามที่ตกลงกันไว้มันจะมีหลายฟิลด์มากมันมีทั้งการคำนวณการจัดการแต่อย่างเราก็เป็นแบบคอนเทนต์ครีเอเตอร์ก็คือจะดูแลเรื่องการทำคอนเทนต์ตั้งแต่การเสนอไอเดียคิดสตอรี่บอร์ดการถ่ายทำแล้วก็ยังมีการตัดต่อจนออกมาเป็นชิ้นงานสำเร็จนะทุกคนซึ่งจริงๆแล้วฟรีแลนซ์เป็นงานที่ค่อนข้างอาศัยการมัลติแท็กซ์เยอะมากพอเรารู้จักฟรีแลนซ์กันคร่าวๆแล้วเนี่ยหลังจากที่เราทำมาประมาณ 1-2 เดือนนะทุกคนเป็นช่วงเริ่มที่แบบน้อยมากเราก็ได้ลิสต์ข้อดีข้อเสียสำหรับเรา disclaimer ว่าสำหรับเราเท่านั้นนะทุกคนก็เรามาเริ่มที่ข้อดีข้อแรกกันเลยมากันที่ข้อแรกนะทุกคนนั่นก็คือเราสามารถเลือกงานที่เราชอบได้ซึ่งมันไม่ได้หมายความว่าเลือกตามใจชอบนะทุกคนแต่หมายถึงการเลือกที่ตรงกับสกิลส์และแพชชั่นของเราเช่นเรามีแพชชั่นเกี่ยวกับการทำงานศิลปะหรือว่างานแบบครีเอทการแบบสร้างอะไรเงี้ยโดยสิ่งที่ทำไปเนี้ยจะไม่ฝืนต่อความคิดของเราแล้วก็การเป็นตัวของตัวเองของเราเป็นคนทำงานตามแพชชั่นตามอารมณ์มากๆบางครั้งการที่เราต้องทำงานที่เราไม่ชอบหรือว่าขัดกับความเป็นเรามันจะทำให้เราเบิร์นเอาท์เร็วมากๆจนเหมือนกับว่าแบบบางส่วนของเรามันขาดหายไปแล้วก็ทำให้ตารางชีวิตของเรารวนไปเลยพูดถึงตารางการใช้ชีวิตเนาะก็มาต่อกันที่ข้อ2ก็คือออกแบบตารางการใช้ชีวิตของเราเองได้เราชอบข้อนี้มากเราได้เป็นเจ้าของเวลาของตัวเองทั้งหมดมันเลยทำให้เราสามารถจัดการเวลาว่าเราจะทำอะไรกินอะไรทำงานวันไหนพักวันไหนได้แบบสะดวกมากๆเนี่ยเวลาเราออกแบบตารางการทำงานของตัวเองเราจะเลือกเวลาการทำงานที่สมองเราแล่นที่สุดโดยการไม่แตะอะไรเลยก็คือทำแต่งานปิดโทรศัพท์ปิดทุกอย่างแล้วก็ทำงานโฟกัสไปเลยแบบ4 ชั่วโมงอะไรแบบนี้การจัดตารางเวลาเองแบบนี้ทำให้เราหลีกเลี่ยงเวลาเร่งด่วนของเมืองได้นะทุกคนมันเลยเหมือนเป็นการออกแบบตารางชีวิตที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเรานะทุกคนมาถึงข้อ3กันแล้วนะครับคิดว่าทุกคนน่าจะสนใจข้อนี้เยอะมากเป็นพิเศษนั่นก็คือ work from anywhere หรือการทำงานที่ไหนก็ได้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราไม่ทำงานนะแค่เราเปลี่ยนบรรยากาศในการทำงานสร้างความ productive คืออย่างเราเป็นคนขี้เบื่อแล้วก็ไม่ค่อยชอบทำอะไรที่เป็นรูทีนเพราะฉะนั้นการมี work from anywhere จะทำให้รู้สึกแบบมีไฟในการทำงานทุกคนน่าจะเคยเห็นบล็อกที่เราไปเที่ยวไปสถานที่ต่างๆอะไรเงี้ยจริงๆแล้วคือเราก็ไปถ่ายงานนะทุกคนพูดถึงข้อดีกันไปเยอะแล้วทีนี้มาพูดถึงข้อเสียกันบ้างเนาะว่าอิสระทั้งหมดที่เราได้มาเนี่ยต้องแลกกับอะไรข้อแรกก็คือแน่นอนคือรายได้ที่ไม่แน่นอนด้วยความที่ฟรีแลนซ์ทุกคนเป็นการรับงานแบบโปรเจกต์เบสหรือว่าตามชิ้นงานซึ่งมันไม่ได้หมายความว่ามันจะเข้ามาเท่ากันทุกเดือนเหมือนงานประจำอย่างบางเดือนก็คือจะเป็นเดือนของเทศกาลอย่างคริสต์มาสอะไรอย่างนี้ก็จะมีงานเยอะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นเดือนธรรมดาที่ไม่มีอะไรเดือนนั้นงานก็จะน้อยกว่าปกติทีนี้เนี่ยการบริหารเงินการบริหารเวลาเราต้องเป็นคนจัดการเองทั้งหมดถ้าสมมุติว่าเราบริหารค่าใช้จ่ายของเราไม่ดีเงี้ยจะทำให้เกิดแบบ financial insecure ได้นะทุกคนเพราะฉะนั้นก็ต้องวางแผนกันให้ดีๆมาต่อกันที่ข้อเสียข้อ2กันนะทุกคนคิดว่าน่าจะเป็นข้อเสียที่ตามมาจากข้อ1พอทำฟรีแลนซ์แล้วมันจะไม่มีสิ่งที่เรียกว่าสวัสดิการประกันสังคมอย่างงานประจำหรือว่าการแบบจัดการภาษีเนี่ยเราต้องเป็นคนจัดการเองทุกคนน่าจะเคยได้ยินประโยคที่ว่าเป็นฟรีแลนซ์จะป่วยจะไม่สบายก็ยังต้องทำงาน
มันก็มีความจริงอยู่ในนั้นนะทุกคนใครอะที่มีความกังวลในเรื่องนี้นะกลับไปคิดดีๆว่ามันคุ้มที่จะเสี่ยงหรือเปล่าข้อสุดท้ายแล้วเราว่าข้อเนี้ยทำให้ทุกคนร้อนใจแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นข้อที่ทุกคนรู้กันอยู่บ้างแล้วเนาะก็คือการทำฟรีแลนซ์เนี่ยจะไม่มีสิ่งที่เรียกว่า work life balance นะทุกคนมันก็เป็นผลมาจาก work from anywhere ก็คือการที่เราอะทำงานที่ไหนก็ได้อาจจะหมายความว่าต้องทำทุกที่และทุกเวลาสมองเราอะที่ชินกับการทำงานทุกวันอะวันหนึ่งต้องมาพักอะมันจะรู้สึกผิดที่เราต้องพักแล้วก็เกิดอาการแบบรู้สึกว่าเราอะไม่ productive อาจจะทำให้เราอะเบิร์นเอาท์เร็วกว่าทุกคนมากๆแต่ว่าเรามีอีกมุมมองหนึ่งมาเล่าให้ทุกคนฟังจริงๆแล้วเราเป็นคนคอนเซิร์นเกี่ยวกับ work life balance มากๆแต่ว่าช่วงหลังมาเนี้ยมันกลายเป็นว่าเราไม่ได้มอง work กับ life แยกกันเปลี่ยนมุมมองใหม่ด้วยการมองให้มันกลายเป็น work life harmony นั่นก็คือการที่เราทำงานและใช้ชีวิตไปด้วยในเวลาเดียวกันทุกคนอาจจะสงสัยว่าคือยังไงเล่นไปทำงานไปหรอหรือยังไงคือไม่ใช่นะทุกคนใน1วันที่เราทำงานไงทุกคนเราไม่จำเป็นต้องทำงานเต็มวันเราอาจจะโฟกัสทำงานแค่เต็มที่แบบไม่จับโทรศัพท์ไม่อะไรเลย4 ชั่วโมงแล้วที่เหลือเนี่ยอีกประมาณ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงหรืออะไรเราก็จะใช้เวลาพักพอมองแบบนี้แล้วเนี่ยจะทำให้ mindset ในการทำงานของเราดีขึ้นด้วยจะยกตัวอย่างง่ายๆก็คือตอนเราออกไปถ่าย vlog หรือถ่ายวิดีโอมันก็คือเราออกไปถ่ายงานแต่ว่าสิ่งที่ได้กลับมาด้วยคือการที่เราออกไปใช้ชีวิตแล้วก็ออกไปเที่ยวไปพักผ่อนในเวลาเดียวกันนี่ก็คือทั้งหมดของ Freelance 101 รวมข้อดีข้อเสียฉบับมือใหม่แกะกล่องนะทุกคนช่วงเริ่มเนี่ยน่าจะเป็นช่วงที่เราต้องลองผิดลองถูกแล้วก็เป็น journey ของการสำรวจต่างๆนะว่าแบบไหนจะเข้ากับเราที่สุดในอนาคตเราไม่แน่ใจว่าเราจะยังทำเป็น Freelance เต็มตัวไหมหรือว่าอาจจะทำเป็นแค่อาชีพเสริมก็ต้องอยู่ที่การตัดสินใจของเราขณะนั้นอีกทีนึงเนาะครั้งนี้เป็นครั้งที่2ที่เราได้มานั่งพูดคุยกับทุกคนแบบนี้เนาะก็อาจจะเกรงแล้วก็ไม่ชินไปบ้างเพราะว่าปกติเราไม่ค่อยพูดเยอะนะทุกคนแต่ว่าหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะคลิปนี้จะไขข้อสงสัยของใครหลายๆคนแล้วก็อาจจะเป็นประโยชน์เพื่อช่วยในการตัดสินใจของทุกคนได้ในอนาคตเราขอจบคลิปไว้ตรงนี้แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ